การผลิตทุเรียนทะเลหอยจังหวัดกระบี่ด้วย BCG โมเดลทุเรียนได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งผลไม้ King of Fruits เป็นไม้ผลยืนต้นขนาดใหญ่สามารถเจริญเติบโตและให้ผลผลิตได้ดีในเขตที่มีสภาพอากาศร้อนชื้นอุณหภูมิที่เหมาะสมประมาณ 10-46 องศาเซลเซียสมีจำนวนปริมาณน้ำฝนไม่น้อยกว่า 2,000 มิลลิเมตรต่อปีมีการกระจายตัวของฝนดีความชื้นสัมผัสของอากาศสูงประมาณ 75-85%ดินมีความเป็นกรดเป็นด่าง pH ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 จึงเรียกได้ว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่จัดอยู่ในกลุ่ม tropical fruits หรือกลุ่มผลไม้ในเขตร้อนในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่นะคะโดยกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่ได้ดำเนินการตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรในประเด็นที่ว่าส่งเสริมการเกษตรโดยใช้พืชที่มีลักษณะเด่นในพื้นที่ดำเนินการให้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นในด้านการจำหน่ายผลผลิตหรือในด้านการใช้ BCG โมเดลเข้ามาช่วยและเราก็ได้คัดเลือกสวนของลุงพรตำบลเขาเขนอำเภอปลายพระยาค่ะมาดำเนินการในเรื่องของทุเรียนทะเลหอยกระบี่ส่งเสริมด้วย BCG โมเดลค่ะในประเด็นการดำเนินการนะคะเราก็เน้นมาตั้งแต่ตอนออกดอกเลยเรามาเยี่ยมสวนตั้งแต่ตอนออกดอกจนถึงติดดอกแล้วก็ติดผลมาจนถึงการห่อผลแล้วก็สุดท้ายก็ตอนนี้ก็คือได้เวลาที่ตัดทุเรียนแล้วค่ะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากเลยค่ะจากการที่ได้ร่วมมือกันกับของหน่วยงานของประชาสัมพันธ์นะคะได้ร่วมมือกันกับหน่วยงานของทางราชการโดยการประสานงานกับสพท.กระบี่นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ร่วมมือกันในการส่งเสริมให้ทุเรียนทะเลหอยจังหวัดกระบี่เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนี้มีชื่อเสียงแล้วก็ราคาจำหน่ายได้ดีตลอดจนถึงต้นพันธุ์ทุเรียนก็เป็นที่ต้องการนะคะมีชื่อเสียงสามารถดูได้จาก YouTube ในหลายๆช่องทางเลยค่ะจังหวัดกระบี่มีพื้นที่ปลูกทุเรียนจำนวน 6,615 ไร่ปัจจุบันมีพื้นที่ให้ผลผลิตแล้ว 3,513 ไร่ผลผลิต 1,051 ตันต่อปีผลผลิตเฉลี่ย 299 กิโลกรัมต่อไร่อำเภอปลายพระยาเป็นอำเภอที่มีพื้นที่ปลูกทุเรียนมากที่สุดในจังหวัดกระบี่จำนวน 1,819 ไร่ค่ะในส่วนของอำเภอปลายพระยานะคะเราก็มีแปลงใหญ่ทุเรียนนะคะจำนวน3แปลงนะคะสมาชิกทั้งหมดก็155รายค่ะพื้นที่ก็ 1,700 กว่าไร่นะคะในตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่แปลงใหญ่ทุเรียนบ้านถ้ำธนาคารนะคะอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่4ตำบลเขาเขนนะคะสมาชิกของแปลงใหญ่ที่นี่นะคะก็35รายนะคะพื้นที่ก็300กว่าไร่นะคะหลักๆก็คือกรมเนี่ยจะกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะจะสนับสนุนงบประมาณให้กับแปลงใหญ่เนี่ยเป็นเวลา3ปีนะคะเพื่อให้สมาชิกเนี่ยเพื่อให้กลุ่มเนี่ยมาซื้อปัจจัยการผลิตนะคะจะทำเป็นแปลงสาธิตนะคะตรงนี้ก็เพื่อจะได้เป็นแบบอย่างให้กับสมาชิกในกลุ่มนะคะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะจุดประสงค์หลักๆของกลุ่มนะคะก็คือให้สมาชิกเนี่ยได้ลดต้นทุนการผลิตนะคะเพิ่มผลผลิตเพื่อจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะและส่วนหนึ่งก็คือมีการส่งเสริมให้สมาชิกเนี่ยมีการลงหุ้นกันนะคะแล้วก็จัดหาปัจจัยการผลิตนะคะเพื่อเอามาจำหน่ายให้กับสมาชิกนะคะในราคาที่เป็นธรรมนะคะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะแก้ปัญหาให้กับสมาชิกนะคะไม่ว่าจะในเรื่องดินเรื่องน้ำนะคะหรือว่าเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะเพื่อให้ผลผลิตของเราเนี่ยได้คุณภาพมากที่สุดนะคะแล้วก็ใช้สารเคมีเท่าที่จำเป็นนะคะมีการวิเคราะห์ดินนะคะแล้วก็ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์นะคะตรงนี้ก็เป็นการลดต้นทุนอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เพิ่มผลผลิตนะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะส่งเสริมให้กลุ่มเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืนต่อไปนะคะค่ะในส่วนของปีนี้นะคะก็คือผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะก็
จากปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 30% นะคะส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ให้ผลผลิตนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะแล้วก็การเตรียมต้นของเกษตรกรปีนี้ก็ดีขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะแล้วก็ในตัวของคุณภาพนะคะก็เรียกว่าเกรด AB นะคะก็จะเพิ่มขึ้นนะคะตรงนี้ก็ปีนี้นะคะทุเรียนทะเลหอยนะคะก็คือเราไม่มีปัญหาเรื่องตลาดนะคะเพราะว่ามีพ่อค้ามารับซื้อถึงในพื้นที่นะคะ ทุเรียนทะเลหอยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นมีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศที่เหมาะสมซึ่งครอบคลุมในพื้นที่2ตำบลได้แก่ตำบลปลายพระยามีพื้นที่ปลูกทุเรียน806ไร่และตำบลเขาเขนมีพื้นที่ปลูกทุเรียน677ไร่และประกอบกับภูมิปัญญาท้องถิ่นในการดูแลรักษาจึงทำให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักทั้งในจังหวัดและในพื้นที่อื่นๆอีกทั้งยังมีศักยภาพสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มในเชิงพาณิชย์และมีคุณสมบัติที่สามารถส่งเสริมในการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์พุทธศักราช 2546 เพื่อป้องกันความสับสนหรือหลงผิดในทางภูมิศาสตร์อันแท้จริงและการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จึงก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนที่ผลิตสินค้าทุเรียนทะเลหอยสามารถใช้เป็นเครื่องมือทางการตลาดเพื่อยกระดับสินค้าและสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ชุมชนด้วยครับสำหรับทุเรียน GI นะครับก็คือเป็นน้องใหม่ของสินค้าทุเรียนนะครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2566 นะครับก็สำหรับ GI ของกระบี่นะครับก็เป็นทุเรียนทะเลหอยนะครับก็มีพื้นที่เพาะปลูกนะครับก็เฉพาะตำบลปลายพระยากับตำบลเขาเขนนะครับซึ่งลักษณะเด่นของทุเรียน GI ของทะเลหอยนะครับก็จะมีลักษณะเด่นก็คือเนื้อแห้งนะครับกลิ่นหอมรสชาติหวานมันนะครับแล้วก็เนื้อละเอียดนะครับก็ตอนนี้นะครับมีเกษตรกรที่มาแสดงความจำนงนะครับยื่นขอใช้ตรา GI ไปแล้วนะครับ70 รายนะครับซึ่งตอนนี้ก็ผ่านการตรวจประเมินแปลงแล้วก็ตรวจเนื้อนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว70 รายนะครับก็คาดว่าอีกตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการประชุมพิจารณานะครับก็คิดว่าน่าจะผ่านทั้ง70 รายครับครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่มีพื้นที่ปลูกทุเรียนนะครับอยู่ที่ในพื้นที่ตำบลปลายพระยาตำบลเขาเขนนะครับก็ถ้ามีความประสงค์จะต้องการใช้ตรา GI นะครับก็ให้มาสมัครได้นะครับที่สำนักงานเกษตรอำเภอปลายพระยาหรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกระบี่นะครับเพื่อที่จะทางเจ้าหน้าที่นะครับจะได้ลงมาประเมินตรวจผลผลิตนะครับตรวจการจัดการสวนนะครับและเพื่อที่จะได้ใบรับรอง GI สามารถที่จะทำให้มูลค่าสินค้าเพิ่มขึ้นครับสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่โดยกลุ่มอารักขาพืชได้ให้คำแนะนำในการป้องกันดูแลรักษาต้นทุเรียนโดยส่งเสริมให้มีการใช้สารชีวพันธุ์อย่างถูกวิธีเพื่อลดการใช้สารเคมีและผลผลิตมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับในส่วนของกลุ่มอารักขาพืชนะครับเราก็จะมีการส่งเสริมให้เกษตรกรที่ปลูกทุเรียนนะครับก็ได้มีการดูแลสวนอย่างใกล้ชิดนะครับโดยการสำรวจสวนแปลงนะครับโดยเฉพาะสำรวจในทุกวันนะครับและมีการส่งเสริมที่จะให้มีการลดการใช้สารเคมีนะครับมีการใช้สารชีวพันธุ์นะครับเช่นใช้ไตรโคเดอร์มานะครับเพื่อที่จะใช้ในบริเวณของพื้นที่ของโคนต้นของทุเรียนนะครับเพื่อป้องกันกำจัดโรคโคนเน่ารากเน่านะครับในส่วนของการกำจัดโรคและมะเร็งนะครับก็มีการส่งเสริมให้มีการใช้ถุงห่อผลนะครับซึ่งจะช่วยลดการเกิดโรคและมะเร็งได้เป็นอย่างดีนะครับศัตรูพืชที่สำคัญนะครับก็มีหนอนเจาะผลนะครับกับหนอนเจาะเมล็ดนะครับซึ่งเป็นศัตรูที่สำคัญอีกศัตรูตัวหนึ่งก็คือกระรอกนะครับก็ชอบมาแคะกินลูกทุเรียนนะครับแนวทางส่งเสริมก็จะมีการให้เกษตรกรเข้าสวนอย่างพื้นที่บ่อยๆนะครับเพื่อที่จะกำจัดโรคแมลงนะครับและโดยเฉพาะมีการส่งเสริมไม่มีการห่อผลนะครับก็จะใช้ได้ผลเป็นอย่างดีนะครับ
ปี 2566 สำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่มีการขับเคลื่อนแนวทางการส่งเสริมการเกษตรในประเด็นท้าทายสินค้าเกษตรมูลค่าสูงภายใต้การส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่คือการขับเคลื่อนการส่งเสริมการเกษตรด้วยเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียว Biocellular Green Economy หรือ BCG โมเดลโดยมุ่งเน้นผ่านการบูรณาการของคนพื้นที่และสินค้าจัดทำแผนการขับเคลื่อนงานกำกับดูแลสนับสนุนส่งเสริมและจัดการผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพการผลิตทุเรียนทะเลหอยจังหวัดกระบี่ด้วย BCG โมเดลด้วยการห่อผลด้วยถุงห่อทุเรียนเมจิกโรสซึ่งเป็นกระบวนการหนึ่งใน BCG โมเดลเป้าหมายเพื่อลดการใช้สารเคมีในสวนทุเรียนโดยใช้ถุงห่อผลรวมถึงส่งต่อความรู้ให้แก่เครือข่ายกลุ่มเกษตรกรแกนนำและผู้สนใจและเกิดความร่วมมือระหว่างเครือข่ายเกษตรกรหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในการขยายผลองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในการผลิตทุเรียนคุณภาพของเกษตรกรนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่ได้ดำเนินการในรูปแบบส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่นะครับเมื่อเกษตรกรรวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่เนี่ยก็จะสามารถที่จะดำเนินการในหลายๆเรื่องได้โดยเฉพาะในเรื่องของการผลิตทุเรียนแบบมีคุณภาพนะครับเพราะเกษตรกรจะได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นำเอาองค์ความรู้มาแลกเปลี่ยนกันในระหว่างเกษตรกรที่จะผลิตให้ทุเรียนมีคุณภาพนะครับทีนี้เกษตรกรนะครับทุกสวนนะครับสวนทุเรียนทุกสวนที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยเกษตรกรจะได้รับ GAP นะครับซึ่งในการได้รับ GAP ของเกษตรกรนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวการันตีได้ว่าทุเรียนของเกษตรกรผลิตแบบมีคุณภาพเพราะในข้อกำหนดของ GAP นั้นจะมีในเรื่องของการจัดทำแผนควบคุมคุณภาพอยู่ในนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในการควบคุมคุณภาพของผลผลิตทุเรียนของเกษตรกรที่ได้รับ GAP ก็นับได้ว่าเป็นสิ่งที่เกษตรกรสามารถทำได้นะครับทีนี้สิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้ทุเรียนมีคุณภาพนะครับอันดับแรกนะครับเกษตรกรจะต้องทำในลักษณะทำยังไงให้ต้นของทุเรียนมีความอุดมสมบูรณ์นะครับก็เปรียบเสมือนคนนะครับถ้ามีความอุดมสมบูรณ์มีความแข็งแรงนะครับก็จะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับทุเรียนก็เช่นกันนะครับก็จะปราศจากศัตรูมารบกวนนะครับคนที่มีความสมบูรณ์นะครับก็จะให้ลูกให้ผลผลิตที่มีความสมบูรณ์มีคุณภาพนะครับในเรื่องของการผลิตทุเรียนแบบมีคุณภาพนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญช่วงหนึ่งก็คือในช่วงระยะที่ทุเรียนเริ่มออกดอกจนกระทั่งไปถึงติดผลแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับในเรื่องของช่วงที่ทุเรียนออกดอกนะครับเกษตรกรก็จะมีการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตัดแต่งช่อดอกนะครับการผสมเกสรให้กับทุเรียนนะครับพอทุเรียนเริ่มติดผลผลิตนะครับก็คงจะต้องมีการในเรื่องของการตัดแต่งผลนะครับการไว้ผลของต้นทุเรียนให้พอเหมาะพอดีนะครับจะทำให้ผลผลิตของทุเรียนนั้นมีคุณภาพนะครับแล้วก็ในช่วงนั้นนะครับเกษตรกรจำเป็นที่จะต้องมีการปฏิบัติการดูแลรักษาในเรื่องของการดูแลรักษาในเรื่องของศัตรูพืชนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งในเรื่องนี้นะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดก็ได้ดำเนินการในเรื่องของให้เกษตรกรนะครับใช้ถุงห่อผลทุเรียนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูพืชเนี่ยเข้ามาทำลายผลทุเรียนนะครับเพราะถ้าหากผลทุเรียนถูกศัตรูพืชทำลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเพี้ยไฟเพี้ยแป้งโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือหนอนเจาะผลหนอนเจาะเมล็ดนะครับซึ่งวิธีการป้องกันกำจัดของเกษตรกรเนี่ยก็จะเน้นให้เกษตรกรมีการป้องกันกำจัดโดยวิธีผสมผสานนะครับในเรื่องของการใช้สารเคมีนะครับก็ให้ใช้ในยามที่มีความจำเป็นนะครับเมื่อสำรวจดูแล้วว่าศัตรูพืชมีการระบาดถึงขั้นที่จะต้องใช้สารเคมีอันนี้ก็จะเกษตรกรก็สามารถที่จะใช้สารเคมีได้นะครับ
เพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่เราเน้นนะครับก็คือใช้วิธีการแบบผสมผสานนะครับเพื่อให้เกษตรกรเพื่อให้สวนทุเรียนเพื่อให้เข้ากับรูปแบบของการขับเคลื่อนแบบ BCG โมเดลนะครับในเรื่องของการที่จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเน้นใช้สารชีวพันธุ์ในการจัดการศัตรูพืชอะไรประมาณนั้นนะครับเมื่อผลผลิตของทุเรียนเข้าสู่ระยะที่จะเก็บเกี่ยวได้นะครับในการทำทุเรียนคุณภาพเนี่ยก็จะให้เกษตรกรเนี่ยครับมีการจดบันทึกนะครับเมื่อจดบันทึกแล้วเนี่ยเกษตรกรจะสามารถทราบได้ว่าทุเรียนของเราเนี่ยหลังจากดอกบานแล้วเนี่ยจำนวนกี่วันถึงจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็จะทำให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพนะครับจะได้ทุเรียนที่แก่จัดนะครับก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาทุเรียนด้วยคุณภาพได้ด้วยครับผมในเรื่องของถุงห่อผลทุเรียนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือช่วยป้องกันกำจัดศัตรูพืชโดยเฉพาะศัตรูพืชในเรื่องของหนอนเจาะเมล็ดและก็หนอนเจาะผลนะครับซึ่งเป็นศัตรูที่สำคัญมากนะครับของเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนถ้าใช้ถุงห่อผลทุเรียนแล้วเนี่ยก็จะสามารถป้องกันหนอนเจาะผลและก็หนอนเจาะเมล็ดได้เกือบ 100% นะครับก็ถือว่าทำให้ผลผลิตของทุเรียนเนี่ยได้คุณภาพแล้วรวมไปถึงสีสันของทุเรียนเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดด้วยสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่ได้มาส่งเสริมให้ทดลองใช้ถุงห่อทุเรียนนอนวูฟเวนซึ่งมีความคงทนต่อสภาวะการใช้งานสามารถใช้งานได้3รอบการเก็บเกี่ยวช่วยทำให้เปลือกทุเรียนบางลง 20-30% น้ำหนักผลสูงขึ้น 10-15%ป้องกันหนอนกระรอกกระแตเจาะผลลดเพลี้ยแป้งและราดำได้ทำให้ลดการใช้สารเคมีตั้งแต่เริ่มห่อจนถึงเก็บเกี่ยวเป็นระยะเวลา2 เดือนนอกจากนั้นยังช่วยให้เกษตรกรสามารถขายผลทุเรียนที่ห่อถุงได้ในราคาสูงกว่าตลาด 10-30% ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณก่อนนะครับท่านเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอและทีมงานของจังหวัดกระบี่ทุกๆคนนะครับที่มาให้เกียรติกับในสวนของลุงพรเป็นกลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่มีสมาชิกอยู่ประมาณ35 คนครับผลผลิตทุเรียนต่อปีก็อยู่ประมาณสัก800 กว่าตันผลผลิตที่ได้รับผลผลิตอยู่ก็500 กว่าตันเพิ่มขึ้นประมาณ 30% ครับรายได้อยู่ประมาณ300 กว่าล้านประมาณนั้นครับ300 กว่าล้านบาททีนี้ที่ได้เห็นอยู่ที่ว่าใช้ถุงห่อผลทุเรียนนะครับป้องกันเชื้อราป้องกันพวกหนอนพวกเพลี้ยพวกแมลงเจาะผลทุเรียนตรงนี้นะครับก็ทำให้ทุเรียนมีคุณภาพในการส่งออกดีขึ้นเนื้อรสชาติดีขึ้นซึ่งเป็นที่ยอมรับของตลาดได้ดีนะครับราคาตลาดปีนี้นะครับราคาตลาดปีนี้ดีกว่าสักประมาณ 20% เพื่อการส่งออกของตลาดประเทศจีนนะครับส่งออกราคาดีกว่าคุณภาพดีกว่าเพราะชาวสวนเดี๋ยวนี้เน้นมาตัดทุเรียนเนื้อแก่นะครับเนื้อแก่ตัดทุเรียนสุกแก่ไม่มีทุเรียนอ่อนก็ทำให้ตลาดมีราคาดีครับขอขอบคุณสำนักงานเกษตรนะครับที่ได้ส่งถุงแดงฟอกบินมาให้ห่อทุเรียนนะครับตัวนี้ทำให้ทุเรียนมีคุณภาพดีผิวสวยเนื้อสวยเป็นคุณภาพส่งออกพรีเมียมขายตลาดออนไลน์ก็ดีครับเป็นที่ยอมรับของตลาดพอเราเน้นในสารเคมีมันไม่มีสารเคมีครับปลอดภัยผู้บริโภคก็ปลอดภัยนะครับรับประทานแล้วก็เชื่อมั่นได้ว่ากินอร่อยเป็นเนื้อเนียนนุ่มหวานมันนะครับ